รู้หรือเปล่าครับว่าพลังที่มองไม่เห็นจากดวงอาทิตย์ที่อยู่ห่างออกไปใกล้ลิบเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวควบคุมความสามารถในการสื่อสารด้วยคลื่นวิทยุไปทั่วโลกของเราเลยนะครับวันนี้เราจะมาไขความลับเรื่องนี้กันครับเอาละครับคำถามแรกเลยสัญญาณวิทยุที่เราส่งออกไปเนี่ยมันเดินทางข้ามทวีปข้ามมหาสมุทรไปถึงอีกฝั่งของโลกได้ยังไงกันคำตอบไม่ได้อยู่บนพื้นดินครับแต่มันอยู่สูงขึ้นไปบนท้องฟ้าของเรานี่เองในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละเรื่องนะครับเริ่มจากทำความรู้จักกับทางหลวงที่มองไม่เห็นแล้วไปดูเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนมันต่อด้วยเรื่องของพายุที่คอยปั่นป่วนจากนั้นเราจะมาหาจุดที่เหมาะสมที่สุดและปิดท้ายด้วยกลยุทธ์การสื่อสารเพื่อใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ครับโอเคครับมาเริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยการสื่อสารด้วยคลื่นความถี่สูงหรือที่เรียกกันว่า HF เนี่ยมันอาศัยหลักการง่ายๆคือการยิงสัญญาณขึ้นไปบนฟ้าแล้วให้ชั้นบรรยากาศชั้นหนึ่งทำหน้าที่เหมือนกระจกบานยักษ์สะท้อนสัญญาณกลับลงมายังเป้าหมายที่อยู่ไกลออกไปครับและกระจกที่ว่านั่นก็คือไอโอโนสเฟียร์เนี่ยแหละครับมันคือทางหลวงล่องหนของเราเลยมันคือชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยประจุไฟฟ้าซึ่งเกิดขึ้นตอนที่รังสีจากดวงอาทิตย์พุ่งเข้ามาชนกับโมเลกุลของก๊าซจนแตกตัวแล้วชั้นประจุไฟฟ้าเนี่ยแหละครับที่ทำหน้าที่สะท้อนคลื่นวิทยุกลับมายังพื้นโลกทำให้เราคุยข้ามทวีกันได้แต่ว่าทางหลวงเส้นนี้มันก็มีทั้งเลนที่ดีและเลนที่คอยสร้างปัญหานะครับเลนบนสุดที่เราเรียกว่า F2 region เนี่ยคือพระเอกของเราเลยครับเป็นชั้นที่หนาแน่นที่สุดทำหน้าที่สะท้อนสัญญาณไปได้ไกลๆแต่ในขณะเดียวกันชั้นล่างสุดที่เรียกว่า D region เนี่ยคือตัวปัญหาเลยครับมันจะคอยดูดซับพลังงานของคลื่นวิทยุโดยเฉพาะในช่วงกลางวันทำให้สัญญาณเราอ่อนลงไปดื้อๆเลยทีนี้คำถามก็คือแล้วอะไรล่ะที่เป็นตัวสร้างและให้พลังงานกับชั้น F2 ที่เป็นพระเอกของเราคำตอบก็คือตัวชี้วัดแรกที่สำคัญมากๆที่เราต้องรู้จักกันครับนั่นก็คือดัชนีฟลักซ์สุริยะหรือ SFI พูดง่ายๆนะครับ SFI ก็คือตัวเลขที่บอกเราว่าดวงอาทิตย์กำลัง active หรือปล่อยพลังงานออกมามากน้อยแค่ไหนซึ่งพลังงานพวกนี้แหละครับที่เป็นตัวสร้างชั้น F2 region ขึ้นมาดังนั้นยิ่งค่า SFI สูงก็แปลว่าชั้น F2 ของเราก็จะยิ่งหนาแน่นและแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกมีคนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพและดีมากๆเลยครับเขาบอกว่า SFI เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับแรงม้าของเครื่องยนต์นั่นแหละครับยิ่งแรงม้าเยอะก็ยิ่งส่งสัญญาณไปได้ไกลขึ้นและใช้ความถี่ที่สูงขึ้นได้ด้วยเราอาจจะมองค่า SFI เป็นเหมือนฤดูกาลของการสื่อสารวิทยุเลยก็ได้นะครับลองรู้สิครับถ้า SFI ต่ำกว่า 90 เนี่ยมันก็เหมือนเป็นฤดูหนาวที่ทุกอย่างจะเงียบเหงายานความถี่สูงๆนี่แทบจะใช้ไม่ได้เลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ SFI พุ่งเกิน 150 ขึ้นไปนั่นแหละครับฤดูร้อนมาถึงแล้วเป็นสัญญาณว่ายานความถี่สูงทั้งหมดพร้อมเปิดให้เราใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยเอาละเรารู้จักเครื่องยนต์หรือแรงม้าของเราไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าบนถนนทุกเส้นเนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรคมีหลุมมีบ่อมีพายุเข้ามาบ้างและพายุในโลกของการสื่อสารวิทยุเนี่ยเราวัดความรุนแรงของมันด้วยค่าที่เรียกว่า KP Index ครับสไลด์นี้สรุปภาพรวมได้ดีที่สุดเลยครับมันคือ2ขั้วที่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง SFI คือพลังฝั่งสร้างที่คอยสร้างโอกาสให้เรายิ่งสูงยิ่งดีในขณะที่ COP Index คือพลังฝั่งทำลายที่คอยขัดขวางเราดังนั้นสำหรับ COP Index เนี่ยยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งนิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีครับแล้วเจ้า KP Index เนี่ยมันคืออะไรกันแน่มันก็คือตัวเลขที่บอกเราว่าณตอนนี้สนามแม่เหล็กโลกของเรากำลังสั่นหรือปั่นป่วนแค่ไหนนั่นเองครับถ้าเปรียบเป็นถนนมันก็คือตัวบอกว่าถนนที่เราจะวิ่งเนี่ยมันเรียบหรือมันขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับความอันตรายของ Creep Index เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับคือช่วง0ถึง4เนี่ยสัญญาณรบกวนมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่จุดเปลี่ยนจริงๆจุดที่ทุกอย่างจะพังลงแบบควบห้าบเลยคือตอนที่มันแตะเลข5ครับพอเคลปแตะ5เมื่อไหร่สภาวะจะเลวร้ายลงแบบก้าวกระโดดทันทีเลยครับเอาละครับตอนนี้ในมือเรามี2ตัวแปรสำคัญครบแล้วทั้งเครื่องยนต์ SFI และพายุ KP Index ทีนี้เราจะลองเอาทั้ง2อย่างนี้มารวมกันเพื่อหาสุดโยธสภาวะหรือจุดที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสื่อสารกันครับคำถามก็คือแล้วสภาวะในฝันที่สมบูรณ์แบบที่สุดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงคำตอบก็คือการหาจุดที่ลงตัวพอดีระหว่าง2พลังนี้นี่แหละครับและตารางนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับมาดูกันที่ช่องบนสุดเลยครับ SFI สูง KP Index ต่ำๆนี่แหละครับ The Sweet Spot
หรือจุดที่เหมาะสมที่สุดที่เราตามหา สภาวะแบบนี้คือสวรรค์ของนักวิทยุเลย แต่ในทางตรงกันข้ามลองดูที่ช่องล่างสุดสิครับ SFI ก็ต่ำแถม KP Index ยังสูงอีกนี่คือฝันร้ายชัดๆเลยครับเหมือนกับว่าเครื่องยนต์เราก็อ่อนแรงแถมยังต้องขับฝ่าพายุที่รุนแรงอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นสูตรง่ายๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับก็คือ SFI สูงๆบวกกับ KP ต่ำๆนั่นแหละครับคือสภาวะในฝันสำหรับการสื่อสารระยะไกล โอเค ในเมื่อเราเข้าใจทฤษฎีกันแน่นแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างดีกว่า ว่าเราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ไปวางกลยุทธ์ในสถานการณ์จริงได้อย่างไร ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าตัวร้ายจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆนะครับแบบแรกคือโซลาร์แฟร์อันนี้จะมาเร็วไปเร็วทำให้เกิดภาวะวิทยุดับแบบฉับพลันแต่จะเกิดแค่ในฝั่งที่หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์แล้วก็เป็นอยู่ไม่นาน ส่วนอีกแบบคือพายุแม่เหล็กโลกอันนี้จะมาแบบเรื้อรังอยู่กับเรานานเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันๆเลย ผลของมันก็คือทำให้ QP Index สูงขึ้นและรบกวนการสื่อสารไปทั่วทั้งโลกครับ พอเข้าใจแบบนี้แล้วเราก็พอจะวางกลยุทธ์ง่ายๆได้เลยครับ หลักการก็คือกลางวันแดดดีชั้น F2 แข็งแกร่งก็ไปเล่นย่านความถี่สูงๆพอตกกลางคืนชั้นดีที่คอยดูดซับสัญญาณมันหายไปก็เป็นเวลาทองของย่านความถี่ต่ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นว่าค่า KP มันเริ่มสูงขึ้นนั่นคือสัญญาณเตือนแล้วครับว่าพายุกำลังมาให้เปลี่ยนเป้าหมายไปติดต่อระยะใกล้ๆก่อนหรือไม่ก็พักไปเลยรอให้พายุมันสงบลงก่อนดีกว่าครับ สุดท้ายนี้เนี่ยก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับว่าเวลาที่เราอยากจะเชื่อมต่อกับใครสักคนอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยสภาพอากาศที่เราควรจะตรวจสอบจริงๆมันอาจจะไม่ใช่พยากรณ์อากาศของลมฟ้าฝนบนพื้นโลกแต่อาจจะเป็นพยากรณ์สภาพอวกาศที่เกิดขึ้นบนดวงอาทิตย์ที่อยู่ห่างออกไปตั้ง93 ล้านไมล์ก็เป็นได้ครับ